สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ DIY กระถางต้นไม้จากขวดน้ำพลาสติกที่เหลือใช้กันนะครับ จะมีทั้งแบบแจกันตั้งโต๊ะแล้วก็แบบแขวนผนังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย